เรียนรู้ก่อนจะผิดทางแค่เชื่ออย่างนั้นเรียนรู้ไปด้วยกันจะพบเส้นทางเรียนรู้ไปกับเราครอบครัวฟิตดู Hidden Divergent เมื่อสัญญาณเตือนพร้อมไปต่อติดตามได้ใน Fido Daily ตอนรับกับ Fido Daily ประจำวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคมนะครับสำหรับทิศทางสำคัญในวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน อยู่กับสถานการณ์การประกาศ Flash Manufacturing PMI และ Flash Service PMI ในฝั่งฝั่งของยุโรปในวันนี้นะครับในฝั่งฝั่งของสหรัฐอเมริกาจะสังเกตว่าตัวเลขของ USD นะครับถูกลดดีกรีมานะจากเดิมกล่องแดงนะตอนนี้เหลือแค่กล่องเหลืองแล้วนะสำหรับ Flash Manufacturing PMI และ Flash Service PMI ล่าสุดตลาดทิศทางนักลงทุนไม่ได้ให้น้ำหนักแล้วนะกับดัชนีอุตสาหกรรมและดัชนีภาคการบริการนั่นเองถึงแม้ว่าจะยังคงใช้เป็นองค์ประกอบนะครับในการพิจารณานโยบายก็ตามทีมาติดตามทิศทางในวันนี้กันครับเมื่อราคาเกิดสัญญาณ Divergent แต่ราคายังไปต่อนะหลายๆคนแยกในส่วนของ Divergent และ Hidden Divergent ไม่ได้นะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันในปัจจัยเชิงเทคนิคนะครับพร้อมกับปัจจัยสำคัญในวันนี้ครับในฝั่งของภูมิรัฐศาสตร์การคว่ำบาตรอิหร่านดันทะยานราคาน้ำมันโลกนะครับล่าสุดเตรียม All Time High นะฮะปิดเป้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันที่ USO USDเป็นประเด็นร้อนครับหลังราคาทดสอบ $88 ต่อบาร์เรลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะขานรับกับ Weekly Recap และปิดแผนประจำสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ Congratulations นะครับสำหรับใครที่รันเทรนมานะ Rally Base Rally ยินดีด้วยนะครับสำหรับทิศทางครับต่อจาก geopolitics หรือปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์นะติดตามประเด็นของเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาครับ CPI บวก 0.1%ประจำเดือนนะครับแต่ในขณะเดียวกันบอนด์ยิลด์ยังพุ่งอยู่นะกดดันสินทรัพย์เสี่ยงครับและส่งผลให้กระแสเงินสดไหลเข้าสู่สินทรัพย์ปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทองคำนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับว่าจากปัจจัยที่กระแสเงินสดเริ่มไหลเข้าสู่สินทรัพย์ปลอดภัยนั้นเหมารวมกับ Bitcoin ด้วยหรือไม่จะเห็นจากกราฟนะครับล่าสุดทดสอบ 75,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว Congratulations อีกเช่นเดียวกันนะเนี่ยนะครับที่เขาบอกว่าไม่สวนเทรนด์ไม่ขาดทุนนะครับ Trend is your best friend นะครับแนวโน้มคือเพื่อนที่ดีที่สุดในการลงทุนของคุณนะไม่สวนก็ไม่เจ็บตัวนะครับและอย่างที่ย้ำเลยสัญญาณ Divergent บางครั้งมันไม่ใช่สัญญาณการกลับตัวนะมันเป็นเพียงสัญญาณความผิดปกติแล้วในรูปแบบของ Divergent เองก็มีสัญญาณที่มีชื่อว่า Hidden Divergent ด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยววันนี้มาทำความเข้าใจกันนะครับว่าระหว่างสัญญาณ Divergent ปกติกับสัญญาณของการเกิด Hidden Divergent มันแตกต่างอย่างไรไปอัปเดตกันครับจากปัจจัยสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับนอกเหนือจากประเด็นข่าวนอกตารางแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามในตารางกันก่อนสำหรับ Forex Factory ในสัปดาห์นี้นะครับยังจับตากับประเด็นของ FOMC Meeting Minute และ President Trump Speak นะครับอย่างที่เน้นย้ำกันไปใน Fido Daily เมื่อวานครับธนาคารกลางสหรัฐไม่ปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายคงอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายเอาไว้นะฮะในฝั่งฝั่งของรัฐบาลกลางสหรัฐบอกว่าไม่เป็นไรไม่ยอมลดดอกเดี๋ยวฉันนะครับซื้อคืนพันธบัตรเองนะฮะจากปัจจัยดังกล่าวครับส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงครับและในขณะเดียวกันทิศทางของผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผันปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมันและบิตคอยน์นั่นเองยังติดตามประเด็นสำคัญกันในวันนี้ครับและเนื่องจากไม่มีตัวเลขกล่องแดงซึ่งเป็นตัวเลขสำคัญในปฏิทินสำคัญทางเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปติดตามที่ปัจจัยเชิงเทคนิคด้วยกันต้อนรับกับปัจจัยเชิงเทคนิคนะครับใน Trading View กับ XAU USD ใน Time Frame 1 ชั่วโมงเมื่อวานราคาวิ่งตามเส้นป่านะครับหลังราคายังสามารถยืนเหนือแนวรับบริเวณ ขออภัย 4,480 ได้นะครับ 4,480 เป็นแนวรับส่งให้ราคาปรับตัวขึ้นไปเกิด Strong Bearish Divergent เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดราคาก็ยังเป็น Strong Bearish Divergent อยู่นะก็ยังขานรับกับทิศทางนะครับจะเกิดสัญญาณการกลับตัวหรือไปต่อหรือเปล่าต้องดูกับรูปแบบของการเกิด Hidden Divergent ครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้พิจารณาก็คือเมื่อวานเนี่ยจากรูปแบบที่เราพิจารณากันตรงช่วงนี้
ราคาเกิด divergence นะครับเป็นลักษณะของ median bearish นะครับ median คือการที่แรงซื้อเท่าเดิมแต่ราคามี new high เนาะอย่างนี้เราเรียกว่า median bearish divergence นะครับจะสังเกตว่าตอนนี้แรงซื้อลดลงแต่ราคาเริ่ม new high เป็น strong bearish แล้วแหละแต่ให้ระมัดระวังการย่อตัวนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราสังเกตหรือเราพิจารณาดีๆในช่วงของราคานะครับในความสัมพันธ์ของ RSI หรือความสัมพันธ์ของ volume เราจะพบว่ามันเกิด convergence ซ้อนภายหลังจากการเกิดนะครับหลังการเกิด divergence หากเกิดลักษณะของการ convergence ซ้อนหรือเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า hidden bull นะฮะ hidden bullish ขึ้นเนี่ยการเกิด divergence ตรงนั้นอาจจะไม่ใช่การเกิดสัญญาณการกลับตัวหรือเกิดการทำลายโครงสร้างเพื่อเปลี่ยนแปลงแนวโน้มครับแต่มันเป็นเพียงการเกิดสัญญาณเตือนความผิดปกติก่อนที่ราคาจะเกิดการพักฐานและยืนยันการไปต่อนั่นเองและโดยทิศทางในวันนี้ครับเนื่องจากราคายังคงเป็น convergence อยู่นะครับในลักษณะของ hidden bullish แรงซื้อยังคงมีอยู่สังเกตได้จากตลาดออสเตรเลียและเอเชียในช่วงเช้านะครับเกิดแรงซื้อขึ้นมาหนุนสูงเลยทีเดียวนะจากการลดลงของดอลลาร์นั่นเองนะครับเมื่อดอลลาร์อ่อนค่าลงราคาทองคำได้อันนี้ส่งในการปรับตัวขึ้นต่อนะฮะทิศทางสำคัญทางเศรษฐกิจในวันนี้ครับยังเตรียมปรับตัวสู่เป้าถัดไป 4,620 ครับสำหรับในวันนี้อาจจะต้องบอกทุกท่านนะครับเนื่องจากมันไม่ได้อยู่ในโซนแนวรับไม่ได้อยู่ในโซนที่เกิดความได้เปรียบในการเก็งกำไรนะครับด้วยซ้ำไปดังนั้นโดยทิศทางในวันนี้ครับเป็นจังหวะที่เราจะต้อง wait and see คือรอคอยโอกาสครับหลังจากที่เราเทรดกันมาตลอดทั้งสัปดาห์แล้วนะสำหรับใครที่จะเก็งกำไรรอราคาทดสอบเส้นสีฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะแต่ณปัจจุบันเนื่องจากว่าเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยเขาทดสอบแหละแต่ปรับตัวขึ้นไปแล้วนะยืนปิดเขียวเต็มแท่งแบบนี้ราคายังมีโอกาสไปต่อได้นะครับไม่เล่นขายเพื่อควบคุมความเสี่ยงเอาไว้นะครับไม่เล่นส่วนเทรนนะในขณะเดียวกันใครที่ไม่มีออเดอร์วันนี้พักผ่อนนะครับส่งท้ายปลายสัปดาห์หลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากความผันผวนในช่วงการประกาศไปทิ้งข่าวนอกตารางในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับการไม่เทรดการไม่เสี่ยงการรอคอยให้เป็นถือเป็นการเทรดอีกรูปแบบหนึ่งเมื่อวันนี้นะครับจังหวะของราคาไม่อยู่ในจุดที่เหมาะสมในการจะเก็งกำไรพักเทรดก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีนะครับหลังจากที่ราคาปิดแผนขานรับกับ Fidelity และ Weekly Recap ตลอดทั้งสัปดาห์แล้วนั่นเองนะปิดทำกำไรกันไปแล้วนะครับทั้งในส่วนของทองคำน้ำมันและ Bitcoin นะฮะเรียกว่าปิด TP ขานรับกับ Weekly Recap ประจำวันจันทร์ครบถ้วนเลยนะสำหรับพรุ่งนี้นะครับ Real Factor Theory รุ่น 12 นักเรียนรุ่น 12 เรามีนัดกันนะครับวันเสาร์ 2 ทุ่มกับ Real Factor Theory นะครับแล้วก็สำหรับใครที่รอติดตามนะ Fidelity และ Weekly Recap นะครับไปเจอกันได้กับ Rerun Live นะครับของ Weekly Recap ในทุกๆวันจันทร์นะครับ6 โมงเช้าถ้าทันนะครับถ้าไม่ทันจะเป็นเที่ยงและ6 โมงเย็นนะครับในขณะเดียวกัน Fidelity ทุกๆวันช่วงบ่ายแบบนี้นะครับมาเจอกันได้วันอังคารถึงวันศุกร์กับ Fidelity นะครับแน่นอนข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่การชี้นำการลงทุนแต่อย่างใดเป็นเพียงการแบ่งปันข้อมูลและทัศนมุมมองเสมือนหนึ่งรอให้ทุกคนในครอบครัวฟังโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ